ทุกคนคีย์บอร์ดตัวนี้ทำให้เราอยากทำงานขึ้นมาเลยนี่คือ Mechanical Keyboard Unsi B87 แค่กล่องก็คือน่ารักแล้วและความพีคคือที่งบ 3,000 ต้นเขาให้ที่รองมือแบบนี้มาเลยคือเข้าเซตกับ4คีย์บอร์ดเลยทุกคนทำให้เราไม่เมื่อยมือนะคะที่สำคัญคือเขายังแถมที่กันฝุ่นเอาไว้ปิดคีย์บอร์ดด้วยนะทุกคนนอกจากนั้นนะคะเขายังแถม Extra Keycap สวิตช์สำรองอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยตัวสั้นนะคะมีทั้งหมด87ปุ่มคีย์แคปมีความมนๆกลมๆมาทุกคนให้ฟีลปุกปิกน่ารักที่รองมือก็ให้มาเป็นสีแบบเข้าธีมกันกับคีย์บอร์ดแบบนี้เลยนะคะใช้แล้วสบายมือมากๆด้านข้างก็มีตัวสลับสวิตช์การเชื่อมต่อตัวคีย์บอร์ดปรับได้3ระดับนะคะมีที่ซ่อนไวเลสดองเกิลไว้ด้านหลังแบบนี้เลยน้องมีให้เลือกหลายสีนะทุกคนอันนี้เป็นสีฟ้าก็จะให้ที่รองมือเป็นแบบสีเดียวกันสีม่วงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่รองมือก็สีเชื่อมต่อได้ทั้งแบบสายนะคะเขาจะแถมเคเบิลมาให้แล้วก็แบบบลูทูธกับ iPad แบบนี้หรือจะต่อโดยใช้ไวเลสดองเกิลก็มีให้แบบนี้คีย์บอร์ดเป็นแบบฮอตสวอปนะคะใช้สวิตช์โคโค่ครีมจะมีความครีมมี่เอาจริงป้าพี่กวินชอบเสียงมากมันมีความแบบครีมมี่ทุกคนมันน่ารักและราคาเท่านี้คือให้ที่รองมือมาด้วยที่สำคัญคือไฟเป็นแบบ RGB สามารถใช้แบบไดเวอร์ได้นะคะพิกัดบิ๊กเพนกวินตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด